วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวละครเทียร์สูงในเซิร์ฟเวอร์ไทยณปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างที่เราสามารถปั้นแล้วหวังอนาคตใช้หวังอนาคตได้แบบยาวๆเนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้เราไปลองดูกันเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทบทวนในส่วนของตัวละครที่อยู่ในเทียร์สูงสายดาเมจสายซับสายแท้งเนี่ยตัวไหนนะครับที่มีแล้วเราเนี่ยสามารถปั้นแล้วเอาไว้ใช้ได้ยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะว่าที่ผมแนะนำมาเป็นยังไงบ้างปกติแล้วทุกตัวละครที่ผมจะเอามาใส่ในวันนี้เนี่ย ผมได้มีการแนะนำไปตั้งแต่ทำคลิปช่วงแรกๆแล้ว ถ้าหลายๆคนทำตามเนี่ย ผมคาดว่าตัวละครคุณผู้ชมนั้นก็คงจะอยู่ที่ระดับเดียวกับผม ซึ่งตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ในตัวละครที่เริ่มด้วยสายดาเมจก่อนละกัน ในตัวแรกก็จะเป็นตัวอีฟริตนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่สายฟรีสายเติมน้อยสามารถทำได้ แต่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างทำแบบใช้เพชรก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวละครที่ทำง่ายแบบ100%แต่มันเป็นตัวละครที่ทุกทีมไม่ว่าคุณจะเล่นเกมนี้เนี่ยแบบว่าระยะยาวหรือระยะสั้นก็ตามเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งตัวหลักๆของสายดาเมจที่เราเนี่ยสามารถปั้นแล้วใช้ได้หนึ่งทีมยาวๆเลยนั่นเองนะดังนั้นตัวนี้สมควรที่จะลงทุนก็คือตั้งแต่ผมทำคลิปในเซิร์ฟเวอร์นอกตอนที่เกมยังไม่เปิดเนี่ยผมก็แนะนำน้องไปแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครนะครับที่สมควรปั้นมากที่สุดเลยในเกมนี้นั่นเองส่วนตัวละครตัวที่2นะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากตัวแกลเบียลนั่นเองนะครับสำหรับแกลเบียลเนี่ยมันอาจจะปั้นยากนิดนึงตรงที่ถ้าเราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยในเพจอะครั้งแรกเราก็ต้องไปอัดกับตัวอีฟริตแล้วทีนี้ก็ต้องมาอัดกับตัวกาเบลต่อเพราะว่ามันต้องหาในตู้ลิมิเต็ดเท่านั้นดังนั้นมันก็อาจจะทำยากในตรงเนี้ยนิดนึงแต่ถ้าคุณผู้ชมทำได้กาเบลเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก่งมากๆถ้าทำทีมแสงให้มันแบบอวยๆหน่อยเนี่ยมันสามารถที่จะตีบอสแล้วดาเมจดีกว่าเจ้าตัวอีฟริตอีกนะแล้วสามารถเอาไปเล่นด่านหรือเล่นเป็นทีมได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องมีอีฟริตก็สามารถเล่นได้แต่ทีเนี้ย ไอตัวอีฟิตมันจะง่ายกว่าตรงกาเบรียลตรงที่มันสามารถไปเล่นได้กับทุกทีมโดยที่แบบใส่ตัวมันไปโดดๆเนี่ยไปทำการอันติมันก็สามารถจบได้เลยแต่ตัวของกาเบรียลเนี่ยมันอาจจะต้องมีตัวคอยอำนวยหรือว่าคอยเสริมนะครับในการเสริมบัฟอะไรให้มันเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเก่งดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ถ้าทำทีมแสงเล่นได้ตัวกาเบรียลเนี่ยมันจะเป็นตัวดาเมจที่ผมคิดว่าเนี่ยแหละนะครับจะเป็นรองตัวอีฟริตเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม และตัวละครตัวดาเมจตัวที่3นะครับที่ผมยกให้เลยเนี่ยสำหรับสายเติมน้อยเลยใช้ได้ยาวๆก็จะเป็นมารสาวหัวงูหรือก็คือเมดูซ่านั่นเองสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมยกให้เก่งกว่า SSR บวกอีกนะครับและก็ในอนาคตเนี่ยตัวละครมันสามารถที่จะปั้นเป็นตัว SSR บวกได้และก็จะเก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมคือในเบื้องต้นตอนเนี้ยมันก็เก่งอยู่แล้วนะจริงๆเนี่ยตัวมันเป็นตัวละครสายดาเมจผมเองก็แนะนำตั้งแต่แรกๆไปแล้วว่าเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นอกเขาพยายามปั้นหรือนิยมกันมากๆเลยนะสำหรับเมดูซ่าเขาเอามาใช้เป็นดีบัฟหรือว่าอะไรล่ะพี่คือจริงๆผมก็บอกไปแล้วว่าเขาเล่นเป็นดาเมจเลยนะเท่าที่ผมเห็นเขาเอาไปตีบอสไปตีอะไรแบบเนี้ยมันเล่นเป็นตัวดาเมจซึ่งผมก็ได้ทดลองว่ะมันเน้นเป็นตัวดาเมจได้จะถามว่ามีซีซีแต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักสำคัญของมันนะแต่เขาเน้นมันเนี่ยมาเป็นตัวดาเมจมากกว่า CC มีเป็นของแถมอะไรประมาณนั้นเก็บสแต็กยิงระเบิดซึ่งมารสาวหัวงูตอนเนี้ยว่ามันเก่งแล้วใช่ไหมเนี่ยยังไม่ได้เป็น SSR บวกเลยมันยังเก่งแล้วทีเนี้ยถ้ามันเป็น SSR บวกล่ะมันจะขนาดไหนซึ่งเท่าที่ผมดูในเซิร์ฟเวอร์เรานะปัจจุบันตอนเนี้ยตัวดาเมจแต่มันไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายที่แบบจะมุ่งเน้นเป็นตัวดาเมจได้เลยเนี่ยซึ่งผมดูเนี่ยผมก็สามารถรับรู้ได้เลยว่านี่แหละเมดูซ่าเนี่ยเป็นดาเมจอันดับที่3เลยที่ผมยกให้ว่าเนี่ยเอาไปเล่นน่ะ สามารถที่จะปั้นได้นะครับใช้ได้ยาวๆด้วยอนาคตมี Awake เป็น SSR บวกแถมนะครับในตอนเนี้ยเราต้องใช้น้องในการแบกอนาคตก็ยังจะต้องใช้น้องแบกเหมือนเดิมเพราะว่า
เท่าที่ดูเซิร์ฟเวอร์นอกตอนนี้เมดูซ่าเนี่ยมันไม่ได้หลุดออกจากทีมไม่ได้หลุดจากเทียร์เลยนะเขายังคงนิยมใช้ยันพลัง15 ล้านอะไรแบบนี้มันถือว่าเยอะมากๆนะครับเราเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะจะขึ้นได้ถึงล้านหรือเปล่าในตอนนี้นะเพราะว่าค่าพลังเริ่มขยับยากแล้วนั่นเองดังนั้นนะครับผมยกให้เมดูซ่าเป็นอันดับที่3เลยที่เป็นตัวละครปั้นง่ายเหมาะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเล่นง่ายของไม่ต้องเยอะก็สามารถเล่นได้นั่นเองและสำหรับตัวละครสายดาเมจตัวที่4นะครับที่ปั้นง่ายสุดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของเฟลลี่นั่นเองนะครับสำหรับสาย29 บาทเฟลลี่นะครับสำหรับเกมนี้ผมให้เลยว่าเป็นอันดับที่4สำหรับตัวเฟลลี่เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายแล้วจะเป็นตัวแบกในช่วงต้นเกมด้วยหลังๆยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับคือถ้ามันไหลได้อะก็ยังสามารถที่จะเล่นได้อยู่แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยตัวละครมันนะครับสำหรับตัวเฟลลี่เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์นอกผมยังเห็นว่ามันเป็นตัว SSR ธรรมดาอยู่เลยยังไม่ได้ขึ้นบวกกับใครเขาเลยนะครับผมคิดว่าตัวละครเนี้ยมันไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ด้วยแล้วตัวละครมันต้องเติม29 บาทเขาก็เลยอาจจะไม่ทำขึ้นตัว SSR บวกนะครับดังนั้นตรงเนี้ยคือข้อเสียของน้องเฟลลีนิดนึงจริงๆนะครับแต่ถามว่ามันจะเก่งอยู่ไหมมันก็ยังเก่งอยู่แต่ค่าสแต็กมันอาจจะไม่เท่ากับตัวที่เป็น SSR บวกและในตัวมันเนี่ยยังเป็นตัวที่สามารถใช้แบกในทีมที่2ได้ด้วยถ้าสำหรับคนที่ไม่มีงูอะไรแบบนี้แต่ทีเนี้ยตัวมันจะแบกได้ก็คือแบบต้องมีแต่บางๆถ้ามีตัวแท้งเยอะๆแล้วตัวมันจะทำหน้าที่ไหลไม่ค่อยได้แล้วส่วนเลดเกมเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนแต่ทั้งที่นี้ณปัจจุบันมันยังคงใช้ได้อยู่คือผมก็เลยจะยกตัวละครมาเนี่ยให้เป็นอันดับที่4สำหรับสายปั้นง่ายๆเล่นแบบง่ายๆนั่นเองเนาะคือนี่แหละครับก็คือตัวละครที่ผมจะมาพูดถึงเลยสำหรับตัวดาเมจนะครับ1เลย e f l i t ที่ผมให้นะเป็นอันดับที่1 2เลยคือกาเวลนะครับที่ผมให้เป็นอันดับที่2 3เลยผมให้เป็นงูนะครับหรือเมดูซ่าเนี่ยเป็นดาเมจอันดับที่3ที่สายฟรีสายเติมน้อยสามารถปั้นได้แบบโคตรสบายและอันดับที่4นะครับก็จะเป็นตัวของเฟนลีที่สายเติม29 บาทเนี่ยปั้นได้เลยมันจะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นง่ายตั้งแต่ช่วงต้นนั่นเองนะครับและก็สำหรับสายซับเนี่ยมันก็จะมีตัวของอาร์ธนิสนะครับที่เป็นตัวละครที่ผมจะแนะนำมากที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเพราะปั้นง่ายและก็ในส่วนของตัวแท้งเนี่ยถ้าบอกว่าปั้นง่ายด้วยแล้วเล่นง่ายด้วยจริงๆผมลืมพูดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวโอเบโรนี่ตัวนี้เนี่ยจะปั้นง่ายแบบมากๆไอตัวที่ผมเรียงมานี่คือแบบเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆหมดเลยนะให้แบบดูง่ายๆเลยเนาะนี่นะครับโอเบรอนนี่สามารถปั้นได้เป็นตัวแทงใช้ได้ยาวๆเหมือนกันแล้วก็ตัวคิเลโอพัตตานะครับเป็นตัวเทียร์สูงของเซิร์ฟเวอร์นอกเหมือนกันนะแต่เทียร์สูงต้องจับคู่ทีมให้มันด้วยคือมันเป็นเทียร์สูงก็จริงแต่มันต้องเล่นกับทีมกระดูกนะมันถึงจะอยู่แบบเทียร์ที่สูงก๊อตขึ้นมาได้นะครับถ้าเอาไปเล่นกับทีมอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวง่อยๆตัวหนึ่งแต่ถ้าเอาไปเล่นกับทีมกระดูกด้วยกันเองอ่ะมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งแบบโคตรเลยนะครับไม่ว่าเราจะเอามาอวยหรือว่าเราจะเอามันมาเป็นแบบว่าบัฟเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเนี่ยตัวคิริโอพัฒนาทำหมดเลยเพราะถ้าเล่นกับทีมกระดูกแล้วมอนที่เสกมาเนี่ยมันถึกและตีแรงนะครับแล้วก็มีดาเมจด้วยและทีนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่สามารถเก็บในส่วนของตัวคำพูดสุดท้ายเนี่ยได้กับทีมค่อนข้างง่ายดังนั้นตัวละครมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสายเวทนะครับแล้วก็สายซับนะครับก็คือไครอนใครมองว่ามันไม่เก่งเนี่ยผมเอามาเล่นกับตัวทีม2อ่ะที่เป็นนักยิงนะครับอย่างเช่นตัวเมดูซ่าอะไรแบบเนี้ยมันยิงระเบิดเลยนะครับเพราะว่าไอ้สกิลเจ้าตัวนี้มันเนี่ยมันจะไปอยู่กับตัวที่มีโจมตีสูงที่สุดนะครับในตัวโจมตีสูงที่สุดเนี่ยทำการไล่สกิลหรือโจมตีทั่วไปแก่ศัตรูเนี่ยจะเพิ่มสอนเวท1 อันซึ่งตัวไหนยิ่งตีเร็วๆอ่ะตัวนั้นมันจะคอมโบได้เป็นโคตรดีเลยคือแบบดาเมจที่เสริมมาเป็นเวทดันแรงด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะเนี่ยหลายๆคนที่เล่นอ่ะก็จะรู้เลยว่าไอ้ไคลอนมันมีประโยชน์นะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัวของกาลิกูลาเนี่ยมันเป็นตัวของทีมกระดูกถ้าไปเล่นกับทีมอื่นจะไม่เก่งแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นทีมกระดูกขาดน้องไม่ได้เลยเพราะว่าในการเรียกเสาโคทงประเทศของน้องเนี่ยมันช่วยฮิวเลือดได้ค่อนข้างดีด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวน้องสามารถเอาไปยืนไว้แถวกลางในแบบว่าดักกับตัวที่มันเป็นสายนักฆ่าได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีสกิลที่เมื่อถูกโจมตีระยะใกล้นะครับจะลดดาเมจ36%มันแบบถึกมากนะครับเวลาเอาไปชนกับพวกนักฆ่าในแบบนี้เด้อคือมันยื้อตัวแบบยืนชนกับนักฆ่าได้เลยอะสำหรับตัวกูลิกูลานะอันเนี้ยมันจะทำให้ทีม2เราเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวสลามกุ้งกิ้งตัวเนี้ย
ดูเหมือนจะไม่ถึกเว้ยแต่พอเล่นจริงๆเอาไปไว้ทีม2คู่กับชิงหลงอะคืออยากให้มันตายเร็วมากแต่มันก็ไม่ค่อยจะตายนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทั้งที่มันโดนลุมแต่มันก็ไม่ค่อยจะตายนะครับชิงหลงก็ไม่ได้โดนลุมด้วยแต่ทีเนี้ยบวกกับโล่ชิงหลงไปอะตัวละครมันเลยดันถึกนะครับมีการเสกมอนที่เป็นสลัมออกมาทำให้เราได้รับบัฟระเบิดได้ง่ายๆตัวมันค่อนข้างแข็งขึ้นนะครับแข็งจนแบบอยากให้ตายก็ดันไม่ตายแบบเนี้ยด้วยสำหรับตัวสลามนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ผมแถมตัว EX Poseidon ไว้หน่อยนึงทำ1 ดาวม่วงอ่ะเพียงพอแล้ว เวลาเราไปเล่นในโหมดอะไรอ่ะที่มันเป็น PVP อะไรแบบเนี้ยเราได้เปรียบนะครับ ยิ่งใส่เซตอุปกรณ์ที่เป็นโจมตีให้มันอ่ะบวกแบบเนี้ยไปอ่ะมันจะทำให้ตัวของ Poseidon เนี่ย เวลาปล่อยขึ้นไปอ่ะทำให้โล่ของชิงหลงอ่ะเกือบหมดนะครับ แล้วทีเนี้ย E-Fit เราอ่ะปล่อยสกิลอันติเขาจะได้ตาย แต่ถ้าเราไม่ใส่ตัวของโพไซดอนไปอ่ะฝั่งเขาอ่ะรู้สึกได้เลยว่า เวลาโดนสกิลอีฟริตรอบแรกอ่ะมันจะติดโล่ชิงหลงก่อนเว้ยดังนั้นเราต้องเอาในส่วนของโพไซดอนเนี่ยมาทำการสาดคลื่นเนี่ยทำการสาดไปก่อนนะครับเพื่อลดในส่วนของโล่เจ้าตัวของชิงหลงเนี่ยในการ PVP มันจะได้แบบให้อีฟริตฉีดแล้วตายเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะเนี่ยนะครับก็คือตัวละครที่เราจะมาพูดถึงกันเลยคือจะให้พูดง่ายๆเลยว่าตัวละครที่ผมปั้นมาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับเทียร์สูงหมดเลยนะครับที่อยู่ในระดับเทียร์เดียวกันอ่ะ ให้เป็นระดับที่ใช้ได้ยาวๆและอยู่ในเทียร์เดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะใช้ได้หมดนะครับเทียร์เดียวกันผมยกให้เลยไม่ได้แบบว่ามีความเก่งน้อยกว่ากันแต่ก็อาจจะมีแบบอาจจะต้องเล่นในทีมที่มันอวยด้วยอย่างไอตัว3ตัวเนี้ยเนี่ยมันอาจจะต้องเล่นแบบทีมอวยๆให้มันนะครับคือมันไม่สามารถที่จะไปแยกได้เพราะว่าไอกาลิกูลาต้องเล่นกับทีมกระดูกเท่านั้นถ้าเล่นกับทีมกระดูกได้เก่งนะครับสบายแน่นอน1ทีม แล้วก็ในส่วนของตัวไครอนเนี่ยเป็นตัวฮิวเลือดได้มีบัฟเสริมพรให้กับทีมตีแรงขึ้นได้และก็ทำให้ตัวดาเมจทีม2ที่เป็นนักยิงหรือเป็นอะไรที่มันตีได้รวดเร็วเป็นนักฆ่าที่ตีได้รวดเร็วเนี่ยมันจะได้ผลจากสกิลนี้แบบสุดขีดเลยทำให้นักฆ่าหรือว่าเป็นนักยิงของเราเนี่ยมีความเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเอาไปเล่นดันแสงได้นะครับดีข้อเดียวเลยคือเล่นดันแสงเพราะว่าตัวดาเมจแสงเรามันจะค่อนข้างขาดและส่วนตัวอื่นๆนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะปั้นตัวอะไรยังไงกันบ้างซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่อยากจะยกตัวอย่างไปมากอย่างตัวของเซราสตาร์นะครับหรือเจ้าตัวตะเกียงเนี่ยผมเองนะครับพูดได้ตรงๆว่าไม่ค่อยได้เล่นมันเลยคือไม่ได้เล่นมันเลยดีกว่านะครับต้องพูดแบบนี้ จริงๆอาร์เทนิสตัวเดียวเอาอยู่แล้วสำหรับตัวซับแล้วก็ตัวซับในทีม2ก็เลือกเอาว่าจะเล่นอะไรเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเทราทัสเนี่ยมันปั้นค่อนข้างยากนะครับปั้นค่อนข้างยากด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าผมซื้อสกินมันมาทำพระแสงอะไรเนี่ยตั้ง400 กว่าบาทจะบ้าไปแล้วคือแบบเติมกับร้านจอชาวไร่มันได้ถูกลงมาเนาะซึ่งเท่าไหร่อ่ะ470 บาทปะแต่เติมกับร้านจอชาวไร่มันก็จะได้ถูกลงมาหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เนี่ยนะครับสำหรับตัวละครที่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือในเซิร์ฟเวอร์เรานะปัจจุบันแล้วปั้นได้ใช้ได้แบบยาวๆเลยเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูยังไงเลยก็ได้ข้อมูลไม่ต้องดูที่ผมปั้นอ่ะผมปั้นตัวละครที่เก่งที่สุดและดีที่สุดและใช้ได้ยาวๆที่สุดเพราะว่าผมเคยแนะนำตั้งแต่ช่วงวันแรกๆไปแล้วถ้าคุณผู้ชมได้ดูช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะขึ้นลุ้งขึ้นอะไรกันไปแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ